บอกเข้าไปเลยหนู ไอ้พวกผู้ตายแล้วพูดดีก็ตามรักไอ้พวกผู้ชายไม่หอมแก้มนะฮะตอนวันจะหนี เกรงใจก่อนมัน ให้เงินข่าวหูแต่ข่าวหูเอาไปบนโต๊ะฉันดีโนสิดีมาแล้วมันคงชอบประตูหลังเป็นสีมะม่วง เฮ้ย 3 เม็ดก็ยังเหมือนเดิมเพียงแต่จะเสริมความเจ็บช้ำเข้ามาประดับ เขาบอกให้มึงลงไปร้องที่โต๊ะเขาเลย ไม่ใช่ที่เห็นในวันนี้น้ำตาก็เคยไหลหลังแต่อย่าหวังว่าก็เคยจะทิ้งตายหนูจ๋า ทำไม มาเต้นกับพี่สัก3-4 คนแล้วเวทีมันใหญ่มันจะโล่งกันแล้วไม่ต้องกลัวลูกมาแล้วอะไรพูดดีก็ตอนอ้าว เฮ้ย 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 ไอ้จะชอบพูดลายตอนมันจะหนี เฮ้ย เฮ้ย ให้เงินเอาหูจะเขาเอาไปปีกะโง่สิ้นดีสงสัยมันชอบมันคงพูดกันลับหลังโลกสีส้ม ม่วง ม่วงก็ยังเหมือนเดิมเพียงแต่ยังเสริมความเจ็บช้ำเข้ามาประดังสิ่งที่เห็นในวันนี้น้ำตากระเทยไหลหลัง มึงจะเดินไป แต่ ไหน ยังหวังว่ากระเทยจะดิ้นตายสิ่งที่เห็นในวันนี้น้ำตากระเทยไหลหลังแต่ยังหวังว่ากระเทยจะดิ้นตายอยากเข้าเดือน6ฝนก็ตกพรำกบมันก็ร้องถึงดำแล้วงงไปตัวท้องนาคนตกที่ไรที่ตึงกับใจของข้าแม่ดอกสะโนบ้านนาน้องเคยเรียกข้าว่าดอกสะดาวอยากเข้าเดือน6ฝนก็ตกก่อนเฮ้ย ไอ้เหี้ยเป้าขาดแล้วฮะ อะไรฝนเดือน6มันเข้ากันที่ไหนคะมันต้องมือปืนแล้วก็มาน้ำตาสีส้ม สีม่วง ค่ะ ฝนเดือน6ไม่เข้าเลยเพราะตอนนี้อากาศหนาว ค่ะ แต่ตะกี้แดนเซอร์อะ ทำไมคะ หนูเด้งไม่ค่อยแรงเลยลูก ผมชอบมาก ทำไมคะ ไอ้พวกผู้ชาย พูดดีก็ตอนหวัง เฮ้ย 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 เดี๋ยวเนี่ยเวลาเด้งเวลาเดี๋ยวจะสอนนะ นี่ เวลาเต้นปุ๊บใช่ไหมเนี่ยเวลาลีนอ่ะดนตรีมา ไอ้พวกผู้ชาย เนี่ย พู